ก่อนมีการลักลอบนำกากแร่แคดเมียมจากจังหวัดตากเนี่ยมาเก็บเอาไว้ 15,000 ตันด้วยกันแล้วก็หลายคนกังวลใจว่ามันจะส่งผลกระทบต่ออันตรายร้ายแรงกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ล่าสุดนี้นะคะคุณเศรษฐาทวีสินให้สัมภาษณ์บอกว่าเดี๋ยวช่วงการประชุมพรรคเพื่อไทยและก็รวมไปถึงช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับคุณหมอชลน่านสีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็จะมีการพูดถึงเรื่องของมาตรการรองรับที่ถูกต้องด้วยแต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่หน้าโรงงานหลอมอลูมิเนียมที่เกิดเหตุนะคะที่จังหวัดสมุทรสาครติดตามรายงานสดได้จากคุณลักษิกาแพทองค่ะทั้ง3ท่านคะกากแคดเมียมนะคะที่สมุทรสาครค่ะบรรยากาศล่าสุดตอนนี้บรรยากาศด้านหลังของดิฉันนะคะก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าของโรงงานค่ะซึ่งเมื่อไม่นานมานี้นะคะทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงเจ้าหน้าที่นะคะต่างก็เดินทางมาที่นี่ค่ะเพื่อที่จะเข้าไปบริเวณด้านในนะคะโดยจะมีการหารือร่วมกันในการตรวจสอบแล้วก็หาแนวทางแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นรวมไปถึงหาแนวทางการขนย้ายกากแคดเมียมกลับไปยังที่เดิมค่ะขณะที่ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนะคะก็ได้ระบุว่าได้มีการออกคำสั่งขนย้ายไปโดยเร็วค่ะจากกรณีลักลอบขนย้ายกากแคดเมียมและสังกะสี 15,000 ตันซุกในโรงงานพื้นที่ตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะโดยได้มีการประกาศห้ามเข้าพื้นที่90วันล่าสุดวันนี้ค่ะทีมข่าวท็อปนิวเรานะคะก็ได้มาที่บริเวณด้านหน้าของโรงงานดังกล่าวค่ะพบว่ามีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่นะคะเช่นกรมโรงงานอุตสาหกรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะขณะที่ก่อนหน้านี้นะคะนายผลดำธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ให้สัมภาษณ์ก่อนเข้าไปตรวจสอบภายในโรงงานนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยได้สั่งให้มีการย้ายโรงงานย้ายกากนะคะของแคดเมียมที่มีสารก่อมะเร็งเนี่ยกลับคืนไปยังเหมืองแคดเมียมที่จังหวัดตากโดยเร็วที่สุดแล้วก็ประกาศห้ามเข้าออกพื้นที่โรงงาน90วันยกเว้นผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหานี้เพราะกากแคดเมียมนะคะถือเป็นกากอุตสาหกรรมและจัดเป็นวัตถุอันตรายตามพรบวัตถุอันตรายเพราะว่ามีโลหะหนักแล้วก็สารก่อเกิดมะเร็งค่ะและออกประกาศห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในโรงงานยกเว้นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่จะเข้าไปปฏิบัติงานก็จะต้องได้รับอนุญาตก่อนและจากการตรวจสอบสารปนเปื้อนจากแคดเมียมโดยรอบโรงงานนะคะแล้วก็มีการเก็บตัวอย่างไปเมื่อวานนี้ของเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมมีการเก็บตัวอย่างสิ่งแวดล้อมจากดินบริเวณใกล้กับโรงหลอมดินรอบรั้วโรงงานนะคะแล้วก็ฝุ่นจากการดักจับนะคะผลก็ออกมาแล้วว่าด้านนอกของโรงงานนั้นมีความปลอดภัยไม่พบสารแคดเมียมในอากาศนะคะแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนแล้วก็ไม่มีการปนเปื้อนอาหารทะเลตามที่ประชาชนวิตกกังวลส่วนลักษณะของสารแคดเมียมหรือกากแคดเมียมตอนนี้นะคะก็อยู่ในลักษณะเป็นก้อนหากไม่โดนความร้อนหรือน้ำฝนชะล้างเนี่ยก็จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของประชาชนค่ะแล้วก็ได้มีการสั่งการให้กระทรวงสาธารณสุขประจำจังหวัดนะคะลงพื้นที่ตรวจสุขภาพของพนักงานในโรงงานแห่งนี้ด้วยเราไปฟังเสียงผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครค่ะเรื่องประกาศภัยพิบัตินะครับจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่มีถึงขั้นที่ประกาศภัยพิบัตินะครับของจังหวัดสมุทรสาครเราเพียงแต่ว่าประกาศห้ามบุคคลนะครับเข้าไปในสถานที่เก็บนะครับก็คือโรงงานข้างในเนี่ยเฉพาะในบริเวณโรงงานนะครับกรณีที่เจ้าหน้าที่ของโรงงานที่จะเข้าไปปฏิบัติงานเนี่ยต้องได้รับอนุญาตจากผู้อำนวยการนะครับก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดเพื่อที่จะไปจัดเก็บหรือจะไปอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ไม่ได้ให้เข้าไปทำงานในนั้นซึ่งถือว่าด้านนอกเนี่ยก็ถือว่ามีความปลอดภัยยังไม่พบสารแคดเมียมในอากาศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เป็นห่วงกันว่าอาหารทะเลอะไรจะปนเปื้อนคนละเรื่องกันเลยนะครับของเรามีเฉพาะบริเวณนี้แต่ว่าลักษณะของกากแคดเมียมณเวลานี้นะครับจะเป็นสารที่อยู่ในคล้ายๆกับมีปูนซีเมนต์คุมไว้อยู่นะครับเป็นสารที่ถ้าไม่ได้รับความร้อน
ไม่โดนชะล้างน้ำออกไปเนี่ยนะครับมันก็จะ นอกจากนี้ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับนายนุกูลเกตแก้วเป็นรองประธานชมรมหล่อหลอมสาครสัมพันธ์ในฐานะของเพื่อนผู้ประกอบการโรงงานดังกล่าวนะคะก็ได้กล่าวถึงประเด็นปัญหาการลักลอบขนย้ายก็มีการตั้งคำถามถึงกรณีต้นสังกัดการรับสินค้านะคะที่ปล่อยให้สินค้าหรือกากแคดเมียมเนี่ยเดินทางมาที่โรงงานแห่งนี้ได้อย่างไร เมื่อรู้ว่ามีสารอันตรายหากไม่ได้รับอนุญาตก็จะไม่มีการขนย้ายสารนี้มานะคะแต่ก็อยากให้ไปสอบถามที่หน่วยงานต้นสังกัดที่ต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับผู้ประกอบการที่เป็นเพื่อนกันค่ะเพราะว่าตนเนี่ยไม่ได้มีการพูดคุยในเรื่องของการค้าซึ่งก็คงไม่ได้เข้าไปละลาบละล้วงทางการค้านะคะแต่ในเรื่องของการขนย้ายเนี่ยก็ยืนยันในเรื่องของการทำถูกต้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเอกสารหรือการดำเนินการด้านอื่นๆค่ะสิ่งที่เขาได้รับผลกระทบตอนนี้นะคะก็ในส่วนของคู่ค้านะคะที่โทรศัพท์มาสอบถามด้วยความเป็นห่วงว่าจะสามารถส่งสินค้าให้ได้ทันกำหนดหรือว่ามารับสินค้าได้ตนเองหรือจะเข้าพื้นที่หรือจะต้องหยุดงานหยุดการผลิตไปหรือไม่ซึ่งล้วนแล้วก็ส่งผลกระทบให้กับทางการค้าค่ะส่วนเรื่องปัญหาของสุขภาพหรือความกังวลใจนะคะนายนุกูลก็บอกว่าด้วยประสบการณ์และการใช้ชีวิตของเขามา30 ปีเนี่ยเขาก็มองว่าเขาไม่กังวลค่ะเพราะว่าคลุกคลีกับสารพวกนี้มานานส่วนประเด็นในเรื่องของกากแคดเมียมที่ก่อให้เกิดการสะสมเป็นโรคมะเร็งนะคะพอรู้อย่างนี้ก็เริ่มรู้สึกกลัวแล้วก็กังวลใจค่ะแต่ก็ต้องรอนักวิชาการนะคะได้ออกมาระบุถึงผลกระทบที่จะได้รับอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับการขนย้ายการขออนุญาตโลหะทุกประเภทตอนนี้ต้องผ่านกระบวนการจากต้นสังกัดแล้วก็หน่วยงานกลางของกรมโรงงานแล้วก็ปลายทางนะคะหากไม่ได้รับอนุญาตในการขนย้ายเนี่ยก็จะไม่สามารถดำเนินการได้ค่ะแต่หลังจากที่เป็นประเด็นข่าวประเด็นสังคมอยู่ตอนนี้นะคะก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของโรงงานผู้ประกอบการบ้างนะคะซึ่งเขาก็เปิดเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยได้ปฏิบัติทางด้านกฎหมายเอกสารการขนย้ายต่างๆเนี่ยถูกต้องมีการจ่ายเงินอย่างถูกต้องจึงจะสามารถที่จะขนมาได้ค่ะส่วนตัวเขาเองก็เห็นใจผู้ประกอบการรายนี้นะคะส่วนผลที่ตามมาในเรื่องของสารพิษในเรื่องของผลกระทบอันตรายต่างๆเนี่ยซึ่งก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการค่ะเราไปฟังเสียงค่ะถ้าไม่ได้รับอนุญาตเขาจะไม่มีการขนย้ายตัวนี้มาได้ครับนั่นน่ะสิและอย่างผู้ประกอบการอันนี้ต้องก็ต้องไปสอบถามทางหน่วยงานต้นสังกัดทางปลายทางนะครับหน่วยงานเห็นบอกว่าเราเป็นเพื่อนกับเจ้าของโรงงานที่นำเข้ามาแล้วเราไม่ได้พูดคุยกันเลยเหรอว่าจะมีการขนอันนี้เข้ามาในพื้นที่อ่ะอันนี้เป็นการค้าส่วนตัวซึ่งพวกเราจะไม่ได้รับระลวงเรื่องการค้ากันนะครับเรามีมารยาทครับในฐานะที่พี่เป็นผู้ประกอบการโรงหล่อพี่ทราบไหมว่าการขนย้ายกากอุตสาหกรรมต้องมีการขออนุญาตเราเอาบทการตรงนี้เราเข้าใจอยู่แล้วเราปฏิบัติกันอยู่แล้วนะครับเราทำถูกกฎหมายจากนี้นะคะสำหรับการลงพื้นที่เนี่ยทางทีมข่าวยังได้มีการไปสอบถามพูดคุยกับชาวบ้านประชาชนนะคะที่พักอาศัยอยู่ในย่านนี้นะคะคุณยุภาศรีมรกตมงคลอายุ57 ปีนะคะรายนี้เป็นแม่ค้าที่ร้านขายของชำบอกกับทีมข่าวว่าไม่รู้จักสารหรือกากแคดเมียมเลยส่วนตัวไม่รู้สึกกลัวหรือตื่นเต้นแล้วก็ไม่ตกใจไม่กังวลใดๆค่ะเพราะว่าอยู่ร่วมกันกับบริษัทโรงงานแห่งนี้มานานหลายปีและเขายังบอกด้วยว่าพ่อของเขานะคะอยู่มาก่อนที่โรงงานจะเปิดตอนนี้มีอายุ100 กว่าปีแล้วก็ยังสามารถมีชีวิตอยู่มาได้จนถึงวันนี้มองว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบไม่ได้รับกลิ่นแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบใดๆค่ะส่วนก่อนหน้านี้นะคะที่มีข่าวการเสียชีวิตของคนในพื้นที่นะคะก็ไม่ได้เป็นเพราะสารก่อมะเร็งค่ะแต่เป็นเพราะว่าดื่มเหล้ามากค่ะแล้วก็มองว่ามันเป็นความรู้สึกต่างตอบแทนซึ่งหากไม่มีโรงงานหรือสถานประกอบการแห่งนี้นะคะทางตัวเขาเองก็รู้สึกแย่ค่ะเพราะว่าเปิดร้านขายของชำค่ะแล้วก็พนักงานภายในโรงงานนะคะก็มาใช้บริการอุดหนุนที่ร้านก็คืออยู่จนชินกลิ่นไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะไปฟังเสียงค่ะไม่รู้จักหรอกค่ะแต่เขาเอาเข้ามาก็ตั้งนานแล้วนี่คะก็คือว่าไม่รู้เราไม่รู้จ้ะแต่มันก็คือไม่มีอะไรกับเราอ่ะเราก็อยู่ไม่มีคือไม่ได้กลิ่นไม่ได้อะไรไม่ได้กลิ่นไม่ได้รับผลกระทบอะไรจ้ะพี่กังวลใจไหมคะว่าสารดังกล่าวเนี่ยมันเป็นสารที่มีอันตรายหากสะสมไปนานมันเป็นสารก่อเกิดมะเร็งตรงนี้เรากลัวกังวลไหมไม่กลัวมันธรรมดาอยู่แล้วค่ะแต่ส่วนมากคนในนี้ไม่ได้ตายเพราะสารก่อมะเร็งหรอกเขาตายเพราะเหล้าที่มีคนนอนตายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเพราะเหล้าที่ผ่านมาใช่ไหมพี่จ้ะส่วนมากอ่ะจะเป็นพม่า
ส่วนคุณยายสมศรีรายนี้นะคะ ก็บอกว่าไม่กลัวค่ะ แล้วก็ไม่รู้จักกากหรือสารแคดเมียมเช่นกันอยู่กับมันจนชินนะคะ แต่ก็ยังเล่าว่าในช่วงบางตอนนะคะ ในเวลาประมาณตี 5ของทุกวันเนี่ยมักจะพบกลุ่มควันลอยออกมาจากโรงงาน ซึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาตัวของคุณยายเองนั้นไม่เคยป่วยหรือว่าแสบจมูกใด ๆเลย ตื่นเต้นไม่ตกใจ พี่ค่ะมีหน่วยงานไหนลงพื้นที่ให้คำแนะนำหรืออะไรแบบนี้ไหม ส่วนตรงนี้เรารู้ไหมว่าเขา ไม่มีค่ะ ขาย ไม่มีเลยใช่ไหมคะ เห็นเขาเอาเข้ามาจากที่ของหลอดปกติจากชินอ่ะเพราะว่ามันในบ้านไม่ได้ใส่ถ้าออกข้างนอกประจำอยู่แล้ว ออกข้างนอกก็จะ ก็ ใส่ เลยเห็นเป็นเรื่องปกติคือธรรมดาไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่ได้กลิ่นค่ะ ไม่กินเลยเหรอ จ้ะ แล้วกลัวไหมถึงควันถึงอะไรแบบนี้คุณละอองวะ แต่ควันมันมีเยอะ มีควันเยอะด้วย จ้ะ ใช่ไหม ควันแต่บางทีออกมาจากข้างในนู้น เราเห็นทุกวันเลยเหรอหรือว่ายัง ทุก ไง วัน มันก็ไม่มีอะไรแล้วเรา พอเช้าตี 5จะมี มัน แล้ว ก็ไม่มีกลิ่น เช้าตี 5เลยใช่ไหมคะ มันก็ไม่ได้ว่า เรารู้สึกปวดหรือแสบจมูกหรือเป็นไข้หวัดอะไรแบบนี้คุณผู้ชมคะจากการลงพื้นที่ฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ส่วนใหญ่ต่างก็บอกว่าชาชินแล้วก็ไม่รู้สึกกังวลแล้วก็รู้สึกกลัว แต่ก็บอกว่าไม่รู้จักกากแคดเมียมด้วยค่ะ แต่ขณะเดียวกันนะคะ ถัดไปจากโรงงานไกลๆบริเวณชาวบ้านรอบนอกนะคะเขาก็มีความไม่พึงพอใจด้วยเช่นกันค่ะ แต่ว่าไม่กล้าที่จะออกมาเปิดเผยหรือพูดค่ะ เกรงว่าจะส่งผลกระทบในเรื่องของการฟ้องร้องดำเนินคดีค่ะ ขอบคุณคุณลักษิการแพทองด้วยนะคะที่รายงานสดมาจากในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองค่ะ ครับ แล้วก็วันนี้หน่วยงานทุกหน่วยงานเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปทั้งการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงมีมาตรการในการป้องกันอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และลงพื้นที่ไปตั้งแต่ช่วงเที่ยงค่ะพี่ ครับ คะ นะครับคุณพิมพัทราวิชัยกุลนะครับลงพื้นที่ไปอย่างที่น้องม้วยได้เรียนคุณผู้ชมคือตั้งแต่เที่ยงแล้วก็กำชับให้กรมโรงงานสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดประสานหน่วยงานในพื้นที่เร่งแก้ปัญหาแล้วก็ตรวจสอบโรงงานประเภท 106 ซึ่งดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดการกากอุตสาหกรรมและโรงงานประเภท 59 และ 60 ซึ่งดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการหล่อหลอมโลหะในพื้นที่สมุทรสาครทั้งหมดหากโรงงานใดไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติโรงงานและประกาศกระทรวงที่เกี่ยวข้องก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายสูงสุดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนในพื้นที่ทีนี้คุณพิมพัทราเนี่ยได้ชี้แจงอย่างนี้ว่าเหตุการณ์ของการขนไอ้พวกกากแคดเมียมพวกเนี้ย ค่ะ เกิดขึ้นในช่วงปี 2566 กระทรวงอุตสาหกรรมและจังหวัดสมุทรสาครพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ประชุมหารือเพื่อแก้ไขปัญหา โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา 35 และมาตรา 37 ของพระราชบัญญัติโรงงานปี 2535 เนี่ยสั่งอายัดกากแคดเมียมและกากสังกะสีดังกล่าว และก็สั่งระงับการกระทำที่ฝ่าฝืนกฎหมาย ห้ามนำกากแคดเมียมและกากสังกะสีเข้าสู่กระบวนการผลิต ปรับปรุงแก้ไขโรงงานเก็บและดำเนินคดีทะเบียนโรงงานตามกฎหมายที่นี้คุณพิมพ์พัฒนาบอกพอไปตรวจสอบเนี่ยเอาอย่างแรกก่อนเอาบริษัทที่ตากก่อนเขาได้รับใบอนุญาตประกอบโลหกรรมแร่สังกะสีอันนี้ใบที่หนึ่ง ครับใบที่สองคือใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานถลุงแร่สังกะสีและแคดเมียมผลิตโลหะสังกะสีแท่งสังกะสีอลลอยโลหะแคดเมียมและผลิตโลหะทองแดงอยู่ที่อำเภอเมืองตากจังหวัดตากแต่ก่อนหน้านี้ขอยกเลิกใบอนุญาตประกอบโลหกรรมแต่ยังคงไว้ซึ่งใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงาน แล้วก็ฝังกลบกากแร่ซึ่งอยู่ในรูปของโลหะผสมปูนซีเมนต์และยึดเกาะกันเป็นเนื้อแน่นไว้ในบ่อเก็บกากแร่ซึ่งปูพื้นและปิดทับด้วยวัสดุกันซึมและคอนกรีตก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมแต่พอเดือนกรกฎาคม 2566 บริษัทก็ขนย้ายกากแคดเมียมสังกะสีเนี่ยออกจากโรงงานเพื่อนำกลับไปใช้ประโยชน์โดยโรงงานในจังหวัดสมุทรสาครซึ่งประกอบกิจกรรมหลอมหล่ออลูมิเนียมแท่งอลูมิเนียมเม็ดจากเศษอลูมิเนียมและตะกันอลูมิเนียมโดยเริ่มขนย้ายกากที่บรรจุในถุงบิ๊กแบ็กตั้งแต่สิงหาคม 2566 ถึงปัจจุบันรวมประมาณ 13,450 ตันทีนี้กระทรวงอุตสาหกรรมโดยกรมโรงงานอุตสาหกรรมและสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครก็เข้าตรวจสอบโรงงานเลยพบว่ามีการดำเนินการฝ่าฝืนพรบโรงงานปี 35และที่แก้ไขเพิ่มเติมก็อายัดกากแคดเมียมกากสังกะสีส่วนของอื่นๆไว้เพื่อตรวจสอบเป็นไปตามกฎหมายส่วนบริษัทที่อยู่ที่อำเภอเมืองตากจังหวัดตากกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานการเหมืองแร่ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบร่วมกับสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตากเพื่อเก็บตัวอย่างกากแคดเมียมกากสังกะสีตรวจวิเคราะห์และสั่งการให้บริษัทหยุดประกอบกิจการในส่วนของการนำกากออกนอกบริเวณโรงงานและให้นำกลับมาดำเนินการให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันและลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งกำหนดไว้ในเงื่อนไขอย่างเร่งด่วนต่อไป
เมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมากรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนได้เชิญอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมอธิบดีกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตากตัวแทนอธิบดีกรมควบคุมมลพิษอธิบดีกรมอนามัยและผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมมาให้ข้อมูลก็เลยทราบว่าก่อนหน้านี้อุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรสาครอายัดกากแร่ไว้ตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาทางคุณพิมพ์พัทราจึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกส่วนเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วที่สุดและติดตามความคืบหน้าเป็นระยะด้วยก็คือเขารู้มาก่อนหน้านี้ค่ะใช่ต้องขอบคุณประชาชนได้ข่าวว่าประชาชนนี่แหละไปแจ้งดีมากนะฮะในขณะที่ทางด้านพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็บอกนะครับว่าตอนนี้ก็สั่งการไปยังกรมควบคุมมลพิษให้ไปเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจสอบหาสารปนเปื้อนทั้งในโรงงานในอากาศและก็แหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อรายงานผลให้ประชาชนเนี่ยรับทราบโดยด่วนเพราะหากใช้เวลานานเกินไปก็จะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของประชาชนในพื้นที่นะครับนอกจากนั้นแล้วก็ขอให้กรมควบคุมมลพิษเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เนี่ยไปพบปะประชาชนให้คำแนะนำในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้ด้วยพร้อมกันนี้กรมควบคุมมลพิษต้องร่วมมือกับผู้ว่าในการให้คำแนะนำปรึกษาด้านวิชาการช่วยดูแลการขนย้ายแล้วก็เก็บรักษาแคดเมียมเนี่ยให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดโดยจะมีการตั้งคณะทำงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไปดูแลเรื่องนี้จนกว่าสถานการณ์นั้นจะคลี่คลายครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและก็นวัตกรรมหรือว่ากระทรวงอวนะคะคุณสุภมาศอิสระภักดีก็ได้พูดถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าหลังจากที่มีการตรวจพบโรงงานที่จังหวัดสมุทรสาครที่มีการลักลอบนำกากแคดเมียมจำนวนมากมาไว้ในพื้นที่ก็มีการสั่งการด่วนให้ทีมนักวิทยาศาสตร์ปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็วนำโดยนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติอธิบดีทางด้านของวิทยาศาสตร์แล้วก็ทีมของวิทยาศาสตร์เนี่ยลงพื้นที่ไปตรวจสอบรวมไปถึงไปดูสถานการณ์ด้านหน้านะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปอย่างไรบ้างการแก้ไขปัญหาต่างๆเพราะว่าจริงๆแล้วอันตรายจากแคดเมียมเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ถ้าเกิดถูกความร้อนที่321องศาเซลเซียสมันก็จะเกิดเป็นควันกระจายสู่สิ่งแวดล้อมถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนสูดดมเข้าไปอาจจะทำให้เกิดอาการอาเจียนท้องเสียปวดศีรษะปวดกล้ามเนื้อหายใจลำบากมากขึ้นและที่สุดแล้วมันจะทำให้ระบบหายใจนั้นล้มเหลวแล้วก็เสียชีวิตซึ่งข้อมูลทางด้านวิทยาศาสตร์พบว่าแคดเมียมเป็นสารก่อมะเร็งที่ไตแล้วก็ต่อมลูกหมากทำให้เกิดโรคไตอย่างรุนแรงสูญเสียประสาทการดมกลิ่นทำให้เลือดจางถ้าเกิดว่าได้รับปริมาณสั้นๆจะมีอาการเหมือนจับไข้หนาวร้อนปวดศีรษะอาเจียนอาการนี้จะเป็นได้นานถึง20ชั่วโมงและก็บางท่านเนี่ยอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยได้รับสารนี้เข้าไปหรือบางคนอาจจะมีภูมิแพ้แบบไม่ทราบสาเหตุถ้าเกิดว่ามีอาการแบบเจ็บป่วยเล็กน้อยแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วนายแพทย์รุ่งเรืองบอกว่าตอนนี้ทั้งสมุทรสาครและก็ทุกหน่วยงานได้เข้าควบคุมสถานการณ์ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยครับขณะที่เรื่องของการสืบสวนสอบสวนนะคะเพราะมันมีประเด็นตรงที่ว่ามีการลักลอบเนี่ยจากทางตากแล้วมาที่สมุทรสาครได้อย่างไรคือขนมาไอตอนขนมาเนี่ยคือถึงแม้ว่าข่าวจะออกมาว่าทางตากได้รับใบอนุญาตประกอบโลหกรรมประกอบโรงงานกำลังยกเลิกโลหกรรมเหลือโรงงานหรือว่าจะฝังกลบหรือว่ามันจะอยู่ในสภาพเสถียรมีซีเมนต์เข้าไปปนแล้วนะถ้ามันไม่โดนความร้อน321องศาแต่มันขนมายังไงมันขนมายังไงน้องม้วยคือตรงนี้น่าสนไหมใช่แล้วก็ล่าสุดนี้ทางด้านของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยนะคะทางด้านของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าตอนนี้มีการสั่งการให้ไปตรวจสอบไปตรวจเช็คทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อยืนยันว่าสิ่งที่สืบสวนสอบสวนก่อนหน้านี้ทั้ง2โรงงานทั้งที่ตากแล้วก็ที่สมุทรสาครนั้นเนี่ยมีการกระทำความผิดตามกฎหมายหรือไม่คราวนี้ประเด็นเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจคือเส้นทางการขนแคดเมียมจากตากมาที่สมุทรสาครนายสนธิคชวัฒน์ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพโพสต์ Facebook นะคะแล้วก็ตั้งคำถามบอกว่าการขุดกากอุตสาหกรรมอันตรายตระกันกากสังกะสีแคดเมียมจากหลุมฝังกลบถาวรไปรีไซเคิลหรือว่าขายต่อทำได้อย่างไรเนื่องจากว่าถ้าไปดูเนี่ยหลุมที่มีการตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของโรงงานถลุงแร่สังกะสีบริษัทผาแดงอินดัสทรีจำกัดที่ตากซึ่งปัจจุบันนี้มีการเปลี่ยนแปลงชื่อไปตั้งแต่ปี64มีการนำใส่ถุงบิ๊กแบ็กรวม 15,000 ตันขนส่งไปเก็บในอาคารของโรงงานบริษัท J&B Metal จำกัดสมุทรสาครซึ่งเป็นโรงงานลำดับที่106ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการหลอมแท่งโลหะอลูมิเนียมในการเตรียมหลอมหรือว่า
ขายต่อ แต่ประเด็นตรงนี้น่าสนใจ เพราะว่ารายงาน EIA ของโรงงานถลุงสังกะสีผาแดงระบุแล้วว่ากากอุตสาหกรรมอันตรายจำเป็นต้องมีการฝังกลบแบบถาวรตลอดไป ซึ่งตามกฎหมายมาตรการในรายงาน EIA ดังกล่าวถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ระบุไว้ในใบอนุญาตต้องมีการปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ทางจังหวัดตากอนุญาตให้ขนส่งไปรีไซเคิลยังโรงงานที่สมุทรสาคร แล้วก็เป็นโรงงานที่รับใบอนุญาตได้อย่างไร คือมันมีการฝังกลบลงไปถาวรตามกฎหมายแล้ว แต่ว่าหน่วยงานราชการจังหวัดตากเนี่ยอนุญาตให้มีการขุดขึ้นมาได้อย่างไง ก็เนี่ยทีนี้เนี่ยพอพูดถึงจังหวัดตากเนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณณภัทร เตชะสิริพัฒน์อุตสาหกรรมจังหวัดตากเนี่ยก็บอกว่ากำลังรวบรวมข้อมูลให้ทางผู้บริหารทางกระทรวงอุตสาหกรรมแต่ยืนยันว่าในกระบวนการพิจารณาอนุญาตนั้น เป็นไปตามคู่มือของโรงงานอุตสาหกรรม เป็นการอนุญาตในระบบอิเล็กทรอนิกส์และในการยื่นขออนุญาตจากผู้ประกอบการต้นทางนั้นได้แนบมาตรการสิ่งแวดล้อมมา5ประการพร้อมตัวสารที่ยื่นขอและที่เอาออกไปนั้นไม่ได้มีแคดเมียมตัวเดียวโดยมีเอกสารตรวจวัดวิเคราะห์ของบริษัทต้นทางระบุเป็นธาตุไม่ได้ระบุว่าเป็นอย่างอื่นมีทั้งหมดเนี่ย18ธาตุที่ส่งมาให้สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตากพิจารณาตั้งแต่ต้นจึงเห็นว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของคู่มือการอนุญาตของกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่ใช้กันทั้งหมดเนี่ย76จังหวัดเหมือนกันหมดและมีรหัสของสารตรงกับคู่มือและปลายทางมีใบอนุญาตถูกต้องคือมีประเภท106และมีโรงงานหลอมที่ตรงกับประเภทข้างต้นทางซึ่งสามารถสอบได้ทุกขั้นตอนและเมื่อตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางก็มีข้อมูลที่ตรงกันหมดไม่มีการรั่วไหลระหว่างทางคุณณภัทรบอกอีกว่าพอทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตากทราบว่าเกิดปัญหาที่จังหวัดสมุทรสาครแล้วทางจังหวัดตากได้สั่งระงับทั้งหมดอายัดของและบ่อตั้งแต่29มีนาคม2567ที่ผ่านมาแล้วเอาค่อยๆไล่เลียงค่อยๆไล่เลียงเพราะณขณะนี้เนี่ยเอาล่าสุดก็คือพื้นที่ตรงบริเวณโรงงานของสมุทรสาครเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัดเขาประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเรียบร้อย90 วันทีนี้ถ้าเราดูจากข่าวก็ไล่เลียงให้ชัดเจนก่อนหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานบอกว่าทั้งที่ตากและที่สมุทรสาครเนี่ยเหมือนกับว่าที่ตากได้รับการอนุญาตตั้งแต่ตั้งโรงงานทั้งโลหกรรมทั้งโรงงานเกี่ยวกับการหลอมการเขาเรียกอะไรนะฝังกลบก็ถูกต้องเมื่อสักครู่นี้น้องมวยก็อธิบายไปแล้วนี่ส่วนของทางด้านคุณณภัทรทางตากเองก็บอกว่าถูกต้องเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหามันก็อยู่ที่ว่าแล้วพอมาอยู่ที่สมุทรสาคร10,000 กว่าตันเนี่ยเกือบ15,000เนี่ยมันอยู่ในลักษณะเป็นอันตรายหรือเปล่ามาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ